ล็อกดาวน์แล้วเป็นอีกชุดหนึ่งอย่างเงี้ยนี่จบมันต้องอลังการแบบนี้สิวะว่ะไฟแดงไปแล้วเฮ้ยวิ่งโอ้ยเสียดายโอ้โหมีไอ้นี่อีกนะเสียงด้วยเว้ยไปไหนวะนั่นน่ะโอ้ไอ้ลูกนี่สุดยอดว่ะโอ้จับไม่ทันจะได้โอ้ไอ้เหี้ยแล้วตรงนั้นมีคนไหมอ่ะมีตั้งแถบบ้านมีมาเลยเขายิงผิดหรือว่าอะไรวะไม่เขายิงไปที่เวทีไงให้เห็นไง